ระบบบำบัดน้ำเสียของที่นี่อันนี้จะเป็นระบบบำบัดน้ำเสียชนิดใหม่เราจะใช้เมมเบรนน่าจะเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่ทำเมมเบรนที่สามารถบำบัดน้ำเสียได้โดยตรงโดยเมมเบรนของเราเนี่ยสามารถที่จะบำบัดน้ำเสียที่มีเบอร์ดีตั้งแต่ 2,000 ให้ลดลงเหลือไม่เกิน 10 ได้ในขั้นตอนเดียวส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องเดโมจะเป็นตัวลักษณะของเราจำลองการทำงานของเครื่องใหญ่ออกมาเพื่อให้ดูการทำงานและดูประสิทธิภาพของน้ำที่ออกมาจะเห็นว่าจากน้ำเสียในบ่อเมื่อผ่านเมมเบรนของเราแล้วออกมาเนี่ยจะเป็นน้ำที่พร้อมที่จะสามารถที่จะรียูสกลับไปใช้ในรายการผลิตได้เลยน้ำเสียเนี่ยหลังจากที่เราผ่านมาที่บ่อเติมอากาศแล้วเนี่ยเราจะเอาน้ำเสียจากบ่อเติมอากาศเนี่ยเข้ามาที่เมมเบรนโดยตรงโดยที่เมมเบรนตัวนี้เนี่ยเราจะสร้างลักษณะที่เป็นคอร์สโฟลขึ้นภายในกระบอกจากนั้นเราจะใช้การซักชั่นเพื่อใช้เป็น capillary effect ดึงน้ำออกมาดึงน้ำสะอาดออกมาเราออกแบบให้ระบบไม่มีการอุดตันด้วยการที่เราใช้ทำเป็น water pulse เพื่อทำความสะอาดตัวมันเองโดยอัตโนมัติตลอดระยะเวลาการทำงานกระบวนการบำบัดจากเครื่องนี้เป็นกระบวนการที่ง่ายมากง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเพียงแค่เราดูดน้ำเสียเข้ามาผ่านปั๊ม circulation ปั๊มตัวนี้เพื่อที่จะเวียนน้ำในระบบเพื่อสร้าง cross flow velocity ข้างในเพื่อไม่ให้เกิดการอุดตันจากนั้นเราก็จะใช้ suction ปั๊มเนี่ยเป็นตัวที่ดึงน้ำสะอาดออกมาแล้วก็จะมีปั๊มอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสร้าง pulse เพื่อทำความสะอาดเมมเบรนตลอดระยะเวลาการทำงานเพียงแค่นี้เราก็จะได้น้ำสะอาดที่ผลิตได้โดยตรงจากน้ำเสียสามารถที่จะ reuse กลับไปใช้ในกระบวนการผลิตหรือสามารถที่เอาไปใช้งานต่างๆได้ตามที่เราจะออกแบบจะเห็นว่าระบบเนี่ยเราจะใช้แรงดันที่ต่ำมากดูจากเข็มแรงดันที่เราใช้งานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2 บาร์เท่านั้นซึ่งถือว่าต่ำมากในกระบวนการบำบัดน้ำเสียคุณภาพน้ำที่ออกมาจากเครื่องกรองก็จะได้ประมาณนี้ทำไมน้ำใสเร็วเร็วกว่าระบบเก่ามันอาศัยการทำงานของตัววอลเทคที่ช่วยคือระบบการเติมอากาศแบบนี้เนี่ยมันคือการจำลองการเกิด complete mix aeration ซึ่งสมัยโบราณเนี่ย complete mix aeration เนี่ยเขามีการทดลองอยู่ในแค่ table scale แต่ว่าไม่สามารถที่จะทำขึ้นมาในระดับ commercial ได้เนื่องจากว่าในการทดลองเนี่ยเขาใช้วิธีการเติมอากาศแล้วก็ใช้เป็นแม่เหล็กในการกวนการทำงานของตัววอลเทคเนี่ยเราใช้วิธีหลักการของไฮโดรไดนามิกเพื่อสร้างไฮโดรลิกคอมมิวนิเคชันคือนอกจากนี้เนี่ยมันเกิดแอริสเอฟเฟกต์มันจะมีแรงดึงเพื่อจะดูดตะกอนจากภาคใต้เนี่ยเข้าไปผสมกับน้ำเสียเนี่ยจะเป็นระบบเก่าเปิดวันของวันจะใส่ใช่ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบโบเวอร์ซึ่งเราจะเอามาใช้แทนรูทโบเวอร์แบบโบราณตัวนี้ประสิทธิภาพจะสูงการทำงานจะเสียงจะเงียบกว่าจะทำอะไรได้มากกว่าเทอร์โบโบเวอร์มันดีแต่ธรรมดากี่เท่าเทอร์โบโบเวอร์เนี่ยประสิทธิภาพมันจะอยู่ในช่วงประมาณ 92% ในขณะที่โบเวอร์ธรรมดาเนี่ยประสิทธิภาพมันจะอยู่ที่ประมาณ 70% โอ้ดีกันเยอะดีกันเยอะเสียงเงียบตัวนี้จะใช้ PLC control ใช้ซอฟต์สตาร์ทแล้วก็ใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ปรับสามารถปรับรอบปรับโหลดได้ตามโหลดของน้ำเสียได้เลยถ้าจะอยากพลังงานชุดนี้คือชุดเมมเบรนก็ลักษณะการทำงานก็จะเหมือนกับตัวทดสอบตัวเดโมที่เราทำให้ดูเมื่อสักครู่ตัว housing ของมันเองเนี่ยมันจะทนแรงดันได้สูงเนื่องจากว่าเราทำแบบสแตนเลสคูล
2 บาร์มันก็ใช้แรงดันน้อยนะ น้อยมากใช้แรงดันน้อยมาก เมื่อเทียบกับระบบเมนเทนทั่วไปของมันใช้แรงดันน้อยมาก ถ้าเทียบกับ RO เทียบกับ RO จะต้องใช้แรงดันอย่างน้อย8ถึง10 บาร์ อันนี้2 บาร์ อันนี้ใช้แค่2 บาร์ แสดงว่า5 เท่า แล้วอีกอย่างก็คือ RO จะไม่สามารถที่จะกรองน้ำสกปรกได้เลย ถ้าใช้ RO จะต้องมี pre-filter ให้มันกรอง RO กรองน้ำสะอาดเท่านั้น นี่ตอนนี้ปก อันนี้กรองน้ำสกปรกได้เลยโดยตรง ก็เก่งนะ กำจัดได้ ก็จัดได้เนาะ ซึ่งระบบนี้สามารถลด VOD จาก 2,000 ให้เหลือไม่เกิน 10 น่าจะเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศที่ทำได้ในขณะนี้ ตัวนี้เราเรียกว่าHigh Frequency Pulse ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรามีเอาไว้เพื่อป้องกันตะกันไม่ให้มันมีตะกันแข็งจะมาจับต่อในเบนเบนเพื่อยืดอายุการใช้งานของเบนเบนเป็นตัวสำหรับฆ่าเชื้อโรคเป็นการโพสต์ทรีทเมนต์ขั้นสุดท้ายก่อนที่จะปล่อยทิ้งหรือจะเอากลับไปใช้งาน ระบบนี้เราเรียกว่าเป็น Photo Catalytic Oxidation มันเหมือน UV มั้ย ไม่เหมือน UV คือ UV เนี่ยการทำงานของ UV เนี่ยมันจะต้องใช้น้ำที่ใสมาก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความสุขจะอยู่ใน UV แต่ UV จะใช้ไม่ค่อยได้ผลปกติมาตรฐานน้ำประปาเนี่ยจะอยู่ที่ 4 AD ไม่เกิน 4 AD ส่วน น้ำประปาเสียนิโย ส่วนระบบ Photo Catalytic Oxidation เนี่ยเราใช้หลักการที่เราใช้แสง UV เนี่ยไปกระตุ้นสารกึ่งตัวนำที่อยู่ข้างในให้มันปล่อยอิเล็กตรอนออกมา เมื่ออิเล็กตรอนเนี่ยมันเป็นชนกับโมเลกุลของน้ำจะทำให้โมเลกุลของน้ำเนี่ยมันแตกตัวออกเป็นไฮโดรเจนกับไฮดรอกซิลซึ่งไฮดรอกซิลเนี่ยเป็นตัวออกซิเดชันที่แรงกว่าคลอรีน2 เท่ากว่าแล้วเป็นออกซิเดชันที่แรงกว่าโอโซนในขณะที่การทำงานเนี่ยปลอดภัยไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีการกัดกร่อน อย่างนี้เราเข้าใจผิดสิถ้าน้ำมีความขุ่นก็ใช้ UV อะไรไม่ได้ผล ไม่ได้ผล UV จะใช้ได้ผลก็ต่อเมื่อแสงส่องไปถึงความเข้มข้นของแสงพอระยะเวลา contact time พอไม่งั้นไม่ได้ผลPhoto Catalytic Oxidation เนี่ยมันเป็นการสร้างไฮดรอกซิลขึ้นมาวนอยู่ในน้ำไฮดรอกซิลออกมามันจะมีอายุการใช้งานอยู่ในน้ำได้ประมาณ10 นาทีก่อนจะสลายไปเพราะงั้นข้อแตกต่างมันจึงความสามารถจึงสูงกว่า UV ธรรมดาอย่างนี้น้ำตัวนี้ผ่านปุ๊บเราเอาไปใช้ในลายโปรเซสได้เลยสิ ได้เลยใช่ไหมทั้งก็เราสามารถทำให้ผ่านมาตรฐานน้ำดื่มได้ครับโอเคตัวนี้เป็นระบบคอนโทรลของทั้งหมดเลยครับใช้ PLC ในการควบคุมครับจริงก็สามารถสั่งรันผ่านมือถือได้หน้าแรกเนี่ยคือเราจะควบคุมในเรื่องของเวลาในส่วนของการกรองส่วนของการเท้าการแบ็กวอร์ของระบบครับหน้า2เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของการเราตั้งเปิดปิดซับเมอร์ของบ่อซัมของบ่อ EQ แล้วก็ตั้งเพชเชอร์ไว้ว่ามี maximum pressure เท่าไหร่แล้วก็ดู status pressure ตอนนี้ว่าเท่าไหร่ครับหน้า3เนี่ยก็คือจะเป็นตัวหน้าที่บอก status ทั้งหมดเลยว่าวาล์วตอนเนี้ยทำงานตัวไหนทำงานอยู่ปั๊มตัวไหนกำลังทำงานออนอยู่หน้าที่4เนี่ยจะเป็นเราจะดูในเรื่องของ machine run time ครับเพื่อจะมาดูว่ามันถึงเวลามันทนันเมื่อไหร่ดูว่าเวลากองเรารันไปเท่าไหร่แล้วเวลาเราแบ็กวอร์เท่าไหร่หน้าสุดท้ายหน้า5เนี่ยเราจะดูในเรื่องของอะลามหรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากระบบว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอย่างเช่นว่าระดับน้ำต่ำเกินไปนะมันก็จะโชว์อะลามขึ้นมาว่าระดับน้ำในบ่อ EQ ต่ำหรือว่าระดับน้ำในบ่อ elevation ต่ำเครื่องเลยหยุดทำงานData Locker ใช่ Data Lock อยู่แล้วครับ